สว่างพิรม80-85พร้อมอยู่ในสายอื่นใครครับสว่างพิรมครับราคาที่ขยับไปเรื่อยครับคุณผู้ชม80-85สว่างพิรมขอให้โชคดีในสายอื่นใครครับ1 2 3ปล่อยครับสว่างพิรมราคามองคำรุ่นไปที่อื่นใครว่าท่านว่าจะท่านแต่ว่าแต่ว่าพูดแต่ความมองไฟก็ว่าทำไมว่าท่านว่าก็ว่ามาถึงแล้วครับหนุ่มนาดีราคาที่62พร้อมสว่างพิรมครับไปอยู่นมลากควนมากครับสว่างเป็นร่มหลายมือแล้วอาจารย์โอ้ยกระตุกยอดนิดยอดเด้อเดี๋ยวเด้อออกจากกันแล้วครับกรรมการเช็คดูก่อนครับสว่างพิรมแก้บอตกแล้วเดี๋ยวก็เลยกรรมการเช็คดูก่อนว่ามันเป็นหางขาดหรือเป็นหัวไฟขาดนี่ทอนติดมาครับมาครับบ้านต่อไปมาหนุ่มนาดีครับราคาที่62ขอให้โชคดีครับหนุ่มนาดีครับ262ราคาครับ1 2 3ปล่อยครับหนุ่มนาดีคนนี้ก่อนเอาความชัดเจนก่อนพี่น้องจะเฝ้าใจเย็นๆครับสว่างพิรมกรรมการให้มันร้อยมันลงมาชัดเจนครับไปอยู่ครับหนุ่มนาดีครับจากลากมาอยู่ครับหนุ่มนาดีเบิดเปย์ด้วยครับน้องต้นกล้าพวกเจ้าสัวครับเวลา330 วินาทีเป็นน้ำพึ่งใครนะครับครับลักษณะไปตัดหัวไฟครับตัดซากมีทอนติดมาอยู่ด้วยของสว่างพิรมแต่กับพ่อของพ่อบอได้อยู่เบิ่งไปก่อนครับสว่างพิรมนะครับมีถอดติดมาจะเชียงหางเขาบางหลังเด้อของนมนาดีเพราะว่าหนุ่มนาดีเอานมพ่อของพ่อบอได้ยุหนุ่มนาดีนะครับพ่อของพ่อบอได้ยุหนุ่มนาดีเบิ่งไปก่อนเด้อของสว่างพิรมนะครับผู้ลงคนว่ามันเป็นลูกกระติว่าท่านอย่างนั้นเป็นดอกมันมีทองติดมาเดี๋ยวอยู่ฝ่าพื้นจึงแก้งครับขางขั้วที่เลยไปทางซ้ายบางไฟมันขวางได้อยู่เด้อเพราะมันมามันเจ๋งหัวนะครับหัวขาดก็จริงอยู่มันติดมาก็หลังเขาบ้างแต่มันเรื่องบ้างได้ครับของสว่างพิรมครับเดินห้างกวาดไฟครับครับแป๊บหนึ่งครับปกติแล้วราคา65-70นะครับหนุ่มนนหอม70ผ่านรอบแป๊บเดียวครับเป็นฟ้าดำๆพึ่งนี้พึ่งเดียวในแรงขวางสว่างพิรมครับใต้ควันที่มันไหลไปนะครับทางขวามันหลายๆนะครับเบิ้งให้เห็นนะขวางสว่างพิรมคือได้ได้หัวซี่แดงเสียเขาได้เลยซี่ของครับนมนาดีไม่ได้เขาซี่นมนาดีก็ได้พี่น้องนะร้านซี่สองหลังแล้วมันเป็นทอนหัวครับทอนหางอย่างมันนี่ทอนติดมาแล้วนะหมดปู่ที่เชื่อหาเขาฟังนะครับแล้วผ่านเหลืองแก้งให้สิลงมาผ่านเหลืองแก้งนะครับนั่นคือขวางครับหางขวางสว่างพิรมนะอันนั้นใกล้ๆเห็นปิวๆนี่ตรงหัวมันนะครับมาครับหนุ่มต้นหอมครับราคา65-70พร้อมเป็นกับว่าไหมกันนะหนุ่มต้นหอมครับ65-70ราคาขอให้โชคดีครับหนุ่มนวลหอมครับ65-70ราคาครับ1 2 3ปล่อยครับหนุ่มนวลหอมสว่างพิรมนะครับมันก็ร้อนจริงๆนะครับ มาเตรียมรุ่นโลกครับ
เจ๊จูบวกเล็กน้อยเก็บ เหนือก่อนหรือจุดแก้ประกาศในเวทีทองครับสว่างที่ลงโตแล้วคนมาในเป็นของครับหนุ่มนนหอมราคาที่เป๊ะลงแล้วครับของสว่างที่ลงครับเวลา300 วินาทีครับสว่างที่ลง